นกันใหญ่เลย3 ตัวเรามาถึงกรงนกของพวกเราแล้วไม่ใช่อันนี้มันกรงนกของปอมกรงนกของจริงอยู่ตรงนู้นหุ้ยแย่แล้วเพื่อนเซเลนเฮดวิ่งตามเจ้าปอมมาตรงนู้นเร็วหนีเข้าไปแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ สวัสดีครับเราอยู่ที่อ่างมุงตา โอ้โหผิดอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Orange Tree Cafe ครับไปโอเคครับโอ้โหลุยเลยเหรอนี่ไงโอ้โหเพื่อนๆดูดิดูซุ้มเขาดิเท่มากเลยอะว้าววันนี้เดี๋ยวพาเจ้าเปาไปทัวร์ให้รอบเลยครับแต่เดี๋ยวเราไปที่โซนคาเฟ่กันก่อนครับ yes นี่ไงเพื่อนๆโซนคาเฟ่โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยอะพี่หมีเลี้ยงได้ไหมมีหมีแล้วโอ้โหเจ้าเปาเนี่ยแบบชอบพี่หมีมากครับเจอที่ไหนต้องไปกอดที่นั่นเลยดูเพื่อนๆโหดูวิวบรรยากาศในโซนคาเฟ่ครับเนี่ยมีขนมเพียบเลยเนี่ยเจ้าเปาจองอันนี้ไว้ครับที่เป็นต้นคริสต์มาสตัวนี้นี่แล้วก็มีของเยอะแยะเลยเฮ้ยเปาไปดูตรงนู้นมีพี่หมีอีกแล้วเนี่ยดูดิพี่หมีเต็มเลยอะดูดิเพื่อนๆมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากครับเพื่อนๆโอ้ดูเจ้าเปาครับเอ้าเจ้าเปาหายไปไหนแล้วอะเจ้าเปาเฮ้ยเจ้าเปาหายไปไหนอะเฮ้ยมีแต่หมีดูมือเจ้าเปาดิมือใหญ่มากอะก็จะมีตุ๊กตาเยอะแยะเลยเพื่อนๆน่ารักทั้งนั้นเลยตุ๊กตาหมีก็น่ารักและนี่อันนี้ก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสครับทางร้านก็จะจัดเป็นเทศกาลคริสต์มาสให้เรานี่นะมีต้นคริสต์มาสเยอะเลยโอ้สวยจังอันนี้ก็จะเป็นละป้ายร้านครับเพื่อนๆเห็นไหมว้าวสวยจังเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านนอกกันบ้างครับว่าโซนด้านนอกมีอะไรกันบ้างจะพาไปไปแล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกของร้านนะครับก็จะประกอบไปด้วยแบบสวนเต็มไปหมดเลยเฮ้ยมีบ่อปลาด้วยเจ้าเปานี่เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาดูบ่อปลาคาร์ฟนี่ปลาคาร์ฟเยอะเลยอะนี่แล้วก็แบบเขาจัดเป็นแบบสไตล์แบบป่านิดหนึ่งครับแล้วก็มีปลาคาร์ฟเต็มไปหมดเลยตอนนี้เราก็มาซื้ออาหารปลาอาหารนกนี่เพื่อนๆซื้อมาแล้วครับอันนี้เป็นอาหารปลาถุงละ10 บาทแล้วก็อันนี้เป็นอาหารนกแล้วก็มีอาหารน้องแมวด้วยนี่ถุงละ20 บาทโอเควันนี้เจ้าเปาเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยง3 ตัวเลยนะเดี๋ยวดูป้ายก่อนนี่เพื่อนๆก็จะมีตัวนี้มีป้ายบอกทางการ์เด้นไปทางสวนครับ Fish บ่อปลา Birch ไปเลี้ยงนกกันนี่ทางนี้จะเป็นกรงนกใหญ่ครับเพื่อนๆเรามาถึงกรงนกของพวกเราแล้วไม่ใช่อันนี้มันกรงนกของปลอมกรงนกของจริงอยู่ตรงนู้นหุ้ยแย่แล้วเพื่อนๆเซเลนเฮดวิ่งตามเจ้าปลามาตรงนู้นเร็วหนีเข้าไปแล้วครับเข้าสู่กรงนกครับเปิดประตูทำโอ้ยนกเยอะเลยโอเคเราเอาอาหารวางไว้บนที่ให้อาหารนกครับนี่มันไม่ใช่ที่ให้อาหารนกมันคือเจ้าเปามาไหมดูดิเพื่อนๆนกเยอะมากเลยอะเป็นนกแก้วครับเพื่อนๆก็คือกรงนกใหญ่ด้านหน้าเนี่ยเข้าได้แต่ว่าด้านหลังอ่ะเขาบอกว่านกจะค่อนข้างดุห้ามเข้าครับเดี๋ยวเราจะล่อนกครับทำเสียงล่อนกไม่มาเลยเฮ้ยเราต้องแปลงร่างเป็นขอนไม้ครับเพื่อให้นกมาทำตัวนิ่งๆฮึบเงียบเหมือนภารกิจให้อาหารนกของเราครับจะล้มเหลวเหมือนคือด้วยอาหารนกเนี่ยเพื่อนๆคือพอดีว่ามันจะมีอาหารนกเนี่ยเขาให้เยอะแยะเลยทำให้นกเนี่ยค่อนข้างอิ่มครับเนี่ยเขาแกะให้เลยอ่ะแกะเป็นเม็ดให้แล้วเรียบร้อยครับนกก็เลยแบบว่าไม่กินของเราเลยโอเคครับภารกิจที่2ของเราครับเลี้ยงน้องแมวครับนี่มาเลยอ่ะเริ่มภารกิจให้อาหารแมวครับดูน้องแมวแบบน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
มันกินเลยอะเงียบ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 เจ้าแมวก็กินกันเพลินเลยครับไม่แย่งกันดิไม่แย่งกันไม่แย่งกัน พอแล้วให้อย่าให้มันหมดนะ โอเคโอเคอ่ะพอก่อนไปให้ตัวเล็กมั่งพอก่อนไอเจ้าเสือเอ้ยไปแบ่งเพื่อนมั่งดิดูดิมันยืนแล้วเออเอาไปให้ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวนี้ อ่ะตัวเล็กคนคู่อ่ะกินเลยกินดูดิเอ้ยไอตัวนี้มาแย่งอีกแล้วเงียบ จะตัวน้อยของ ตัวน้อยไม่ได้กินเลยไอ้เจ้าเสือมันกินหมดให้เจ้าตัวน้อยกินมั่งเงียบ น้อยอย่านะตัวน้อย ใช่เพื่อนๆดูดิที่เนี่ยนอกจากจะแบบมีนกให้เลี้ยงแล้วก็ยังสามารถให้อาหารน้องแมวได้ พ่อแมวได้คำหนึ่งยัง ได้คำหนึ่งแล้วเมื่อกี้พ่อให้มาดูดิกินกันใหญ่เลย3 ตัวลุ่มเยี่ยมคือเจ้าเป่าครับเล่นน้องแมวอย่างเดียวครับ แต่ว่าให้คุณพ่อเป็นคนเลี้ยงอาหารดูดิมันเลียกันงับเลยเงียบโอ้ยอย่าแย่งเพื่อนดิโอ้ยดูดิเพื่อนหัวเราหมดแล้วนะเอาไปกินตัวเล็กไปกินเดี๋ยวมันจะต้องโดนเนี่ยมันล่นอยู่ตรงนั้นเต็มเลยมันก็เลยกินเพลินเลยนี่ครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เจ้าเป่าเลี้ยงน้องแมวไปเพลินๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าที่นี่นอกจากให้อาหารน้องแมวแล้วมีอะไรกันอีกว่าตัวนี้น่ารักจริง ใช่เอ้าตัวนั้นมาอีกแล้วครับเจ้าเป่าตกใจมันก็ตกใจด้วยอิ่มยังอิ่มไหม พ่อรู้จักภาษาแมวด้วยเหรอ ไม่รู้จักหรอกครับเพราะก็ไม่รู้จักภาษาแมวหรอกครับหมดแล้วอ๋อตรงนู้นมีหมาโยกด้วยนะนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบโซนที่เป็นโซฟาครับแล้วก็มีหมาโยกด้วย เบบีนะ อันนี้สำหรับเด็กเบบีเหรอแล้วเปาเป็นเบบีไหม หนูไม่ใช่เบบี เปาพ่อเจอตัวแม่มันด้วยอะที่เป็นแม่แมวอ่ะนี่แม่แมวตัวเบลเริ่มเลยเราเลี้ยงแมวเสร็จแล้วไปดูที่อื่นต่อครับ